Okay, let's go. สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่ POL ค่ะวันนี้เรามาอันบ็อกกันนะคะว่าวันนี้เรามีเครื่องจักรรุ่นอะไรนะคะที่นำเข้ามาใหม่ล่าสุดแต่ขอบอกไว้นิดนึงนะคะว่าเครื่องจักรตัวนี้มีเจ้าของแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอันบ็อกกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มอันบ็อกกันเลยนะคะว่าเครื่องจักรอะไรอยู่ภายในตู้นี้ค่ะ